ลูกวัวบีฟบลัสเตอร์นะคะ ตัวนี้ ชื่อหมูหยอง 5 เดือนกว่าแล้วอายุเขา เกิดจากแม่ชาโรเล่ส์ พ่อของลูกสาวของกิมมี่ พ่อเขาเป็นบีฟบลัสเตอร์ หญ้าเก่งมาก ตื่นขึ้นเช้าขึ้นมาก็กินเลย ฟางก็กินดี หญ้าก็กินดี เนี่ย ตื่นเช้าขึ้นมาก็กิน เพื่อนๆเขายังไม่ตื่นเลย เขาตื่นขึ้นมากินก่อนเพื่อนละ เนี่ย ตัวอื่นเขายังนอนเฉยสบายอยู่ นี่มากินละ เช้ามากินละฟาง ตัวอื่นเขายังนอนอยู่ อากาศดีเขานอน นี่กินลูกเดียว กินหญ้ากินฟางเก่งมาก น้ำก็กินเยอะ คนไหนที่ยังไม่เลี้ยงก็หามาเลี้ยงซะ ไปกินหญ้าเก่ง มันเลี้ยงง่าย แล้วก็อ้วนดีด้วยค่ะ